Hi guys, it's Janae and welcome back to my channel, and today I'm reacting to episode 2 of Only Friends. I'm really intrigued to see where they take us with the second episode, because I think it might give me at least a little bit of a better sense for where all the characters are gonna be going, maybe? I don't know. I don't necessarily want to expect that because I hear it gets messy, so yeah, we shall see. But before we do get into it and I go into just my normal thing, I do want to mention that by the time you guys are seeing this video, I have, for the first time, and I'm so excited about it, released my merch. And this does have coffee in it, so I don't want to be flinging this about too much. But yeah, I'm so freaking excited about it. It's just 2 designs / kind of 3 because there's a variation of one of the designs. But yeah, if you're interested in it at all, there's tops, there's cups, and that's about it. I just wanted to start off kind of small. I hope you guys will like it if you do like it, and I will be leaving it in the description, the link to it, if you want to check it out. But yeah, suffice to say, I'm kind of excited about it. I'm not going to be able to stop talking about it for a little bit. Anyway, before we do get into the actual reaction, I want to say a quick massive thank you to all my amazing patrons and channel members. And if you're interested in joining either of those for uncut reactions and exclusive content to things like Ken Porsche, links for it will be in the description below, along with my social media and my PO box. And if you're not subscribed, that's always greatly appreciated. But now, without further ado, let's get into today's video. Miu เป็นแฟนกับเรานะ The way his friends are looking at him, it seems clear that they're expecting that he's not going to be comfortable with this. And maybe I'm just projecting, because I'm like, he said it's only been a week, which implies that he's not yet comfortable with going there with someone he's only known a week, and also the fact that he's doing it in public, which feels weirdly like he's pressuring him a little bit. And I don't know if he's intentionally doing it that way.พี่เหมือนแม่งโสดมาทั้งชีวิตเมื่อวันนี้แล้วคิดดูดิครั้งแรกเนี่ยก็ได้ซีนใหญ่เลยอะแถมยังได้ตัวท็อปด้วยอะหนูปลื้มใจแทนขึ้นมากเลยอะปกติก็ชินกับคนเมาตีกันน่ะเนาะ Okay, I don't know how I feel about this, because if they were gonna do almost like the office style interviews in between things about it, they should have introduced that in the first episode already. This feels weird, but okay. มีคนมาขอเป็นแฟนกันในร้านเราก็ต้องแฮปปี้ใช่ไหมมีคู่กันหมดทุกคนแม่งมีแฟนอีเชื่อมก็มีกูก็มีจะมีแฟนไปทำไมวะพี่สนุกไปเรื่อยๆดีกว่าแต่ก็เข้าใจนะคนเพ้อฝันอย่างมิวอะน่าชอบอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่เรื่องของผมหรอกแต่ขอเป็นแฟนกลางร้านแบบเนี้ยผมว่าโคตรเสลอเลยคิดว่าตัวเองเป็นพระเอกหนังรักเหรอวะ Okay. ก็อยากได้อะพี่ก็เลยต้องเล่นใหญ่หน่อย Like, it's not inconsistent in terms of the tone, considering we had the monologue introduction at the start of the first episode, but still wish they would have brought this element into the first episode. มันเป็นมุมแบบนี้ผมว่าพี่หาเครื่องวางทำกาแฟสวยๆมาวางได้นะแล้วก็ตรงนี้เอาชั้นวางสื่อมาวางเลยเท่านี้ก็ดูเป็น common area ที่ดูมีประโยชน์แล้วก็ดูโอเคเท่เนาะคนเราเนี่ยเวลาทำอะไรที่มันถนัดเนี่ยมันจะดูชายขึ้นมาทันทีเลยนะมึง Yeah, I แต่ have ตรง to ที่ say ว่า it เขา is ใช้ได้ไม่เต็มที่เพราะว่าสมาธิอยู่แต่กับมึงอะ อะไรของมึง definitely a thing. แค่ยิ้มเนี่ยนะ มึงจะเขินเพื่อ
กูไม่ได้เขิน มึ เว้ ง ย เป็นแฟนกันแล้วมึงจะเขินยังไง Who are you trying to เขิน convince? หน้ามึงแดงแล้วเนี่ย บิวขอเตือนไว้อย่างหนึ่งนะ ว่าคนใหญ่ท็อปเนี่ยไม่เคยคบไปเกิน3 เดือน จริงเหรอวะทำไมอ่ะ คงเบื่อมั้งคนอย่างมันไม่งเลือกได้อยู่แล้ว แต่ว่าตอนเนี้ยมันคงรอให้ได้มึงก่อนอะ คือมึงจะบอกกูว่า ที่เขาขอกูเป็นแฟนอ่ะกูยังไม่ให้เขาหรอ ก็อาจจะใช่ I mean, as much as I question his motives for telling his friend this, I'm glad he told him because otherwise he might have been going into this completely blind. มึงอย่าเพิ่งคิดมาก มึงอาจจะทำลายสถิติของเขาเลยก็ได้นะเว้ย Yeah, but you should never assume you're the กูก็อยากรู้เหมือน exception. กันว่าถ้ากูไม่ยอมให้เขาเนี่ย เขาจะทนไปได้นานแค่ไหนยังจะอยากเป็นแฟนกับกูหรือเปล่า I kind of want to see how that works out. กูเนี่ยนะ ไม่ยอมเป็นเหยื่อใครง่ายๆหรอกเว้ย ตรงนี้สิเพื่อน It does feel a little bit selfish, like he doesn't want Mew to sleep with Top, so he's kind of sabotaging things with Top a little bit. But at the same time, I do agree with Mew kind of like not just immediately trusting that all of this is gonna go well. Which is sad. It shouldn't be necessary. มึงกลับมาพกเหล้าอีกแล้วเหรอ ติดเหล้าเกินไปแล้วนะเว้ย You shouldn't be saying that so lightly. ให้มันสดชื่นนะมึง กูคงห้ามมึงไม่ได้หรอกเอาเบาๆหน่อยละกัน กูต้องเป็นแผนกฉุกเฉินให้มึงตลอดเลยเนี่ย ไม่ต้องเป็นห่วงกูหรอก มึงมีแฟนแล้วอะกูบอกแฟนเถอะ เลถามจริงเหรอมึงมีอะไรกับท็อปหรือเปล่าวะ ดูไม่ค่อยชอบเขาเลยอ่ะ กูก็แค่เป็นห่วงมึง กูรู้สึกว่ามันไวไป กูไม่อยากให้มึงรีบเพราะแค่อยากมีแฟนด้วย The actor's doing a really good job here because he looks very intoxicated and like แต่ก็ he's นั่นแหละมึง ชอบเขาจริงเหรอ trying to recover from a hangover. ไม่รู้อ่ะ เขาก็เป็นคนแรกที่กูรู้สึกแบบ อยู่ด้วยแล้วใจสั่นอ่ะ ก็ดี แต่กูเตือนไว้ก่อนนะ ถ้ามันทำมึงเสียใจอ่ะ กูต่อยมันหมดหล่อแน่ กูอ่ะกูที่สุดเลยเพื่อน I like this side of him more than what we saw in the first episode. The side of Ray. มิวเลเราบีบช่างให้ตามสไตล์ที่อยากได้แล้วนะเดี๋ยวที่เหลือพี่เขาจัดการให้ ตอนนี้ไว้ใจได้ไม่เทงานแน่นอนเรารับรอง ใจมากมึง ไม่เป็นไร เราเต็มใจช่วยอยู่แล้วอะ ไปก่อนนะเว้ยมึง มีอะไรก็โทรมา ไอ้เชื่อมอยู่กับน้องอ่ะ ส่วนไอ้ตั้นก็หายไปไหนไม่รู้ตามสไตล์ แล้วมึงอะไปไหนอะเราจะพามิวไปเที่ยวอะงั้นไปเลยนะ อ้าวพี่แซน ไอ้บิ๊ก ไม่เห็นมึงเลยนะช่วงเนี้ย ช่วงนี้กูงานยุ่งอ่ะมึง กลับจากมอกูก็ไปร้านเลยมันจะกลับก็ดึกแล้วแล้วนี่มึงจะไปไหนวะ อ๋อ กูไปหาเพื่อนอ่ะ เราว่างมานั่งให้น้องห้องกูดิ เดี๋ยวกูเตรียมของดีให้ แต่มึงรีบมาหน่อยแล้วกันเดี๋ยวว่าย้ายออกก่อนอ่ะ อ้าว มึงย้ายไปไหนอ่ะ ก
พอดีรูเมทกูย้ายออกอะมึงกูต้องหาคนมาแชร์ด้วยไม่งั้นกูจ่ายค่าห้องไม่ไหว เฮ้ย จริงปะกูสนใจ แล้วห้องเก่าอ่ะ ห้องเก่ากูมันเล็กอ่ะ กูอยากย้ายอยู่แล้ว ที่นี่ไม่ค่อยว่างเลย มึงจริงจังปะเนี่ย จริงจังดิ มึงมีปัญหาอะไรกูปะล่ะ มึงพาคนมานอนด้วยบ่อยปะ ก็มีบ้างแต่ไม่บ่อยแต่ไม่บ่อย แต่กูพาคนมานอนด้วยบ่อยนะเสียงดังด้วยมึงนอนได้ปะ เนี่ย พูดเล่นไอ้สัสแต่เอาจริงๆถ้ามึงจะย้ายมาอยู่กับกูอะมึงจะเลือกใครมามึงก็ดูดีๆแล้วกันอย่าทำให้ห้องเล็กก็พอ Okay, so he was joking, sort of. I mean, I do kind of like still remember how they introduced him at the start of episode 1. So I wonder how much of a joke it really is. But in all fairness, at least he's being like forthright about this might be a problem. So you need to know what you're getting yourself into. กูพร้อมย้ายอยู่แล้ว ดิว พาเรามาเล่นยิงปืนแบบเนี้ย What on กะ earth จะ is ฆ่า that? กันให้ตายตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลยเหรอ เปล่าหรอก แค่หลอกพามาเดทในที่มืดๆอะจะได้ทำอะไรได้สะดวกทำอะไรเดี๋ยวบอกว่ารอได้ไง ก็ไม่รู้อ่ะ แต่เราเล็งใครไว้อะไม่เคยพลาดนะ Is this a different form of ก็ laser ลอง tag? ดูถ้าบุกมาไม่ดีเนี่ย เรายิงกลับเลยแน่ เวลาขอเป็นแฟนใครเนี่ย เล่นใหญ่แบบนี้ตลอดเลยเหรอ ก็เฉพาะคนที่ชอบจริงๆอ่ะถึงจะทำอะไรแบบนี้ แล้วไม่คิดว่ามันเร็วไปหน่อยเหรอ ไม่หรอกจะเสียเวลาคุยทำไมอ่ะ ถ้าเล็งว่าใช่ก็ต้องลุยเลยดิ This was a really nice scene. แล้วนี่ท็อปไม่กลัวโดนเราปฏิเสธเหรอ ท็อป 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 ที่เรากล้าขออะเพราะเราก็รู้ว่ามิวก็รู้สึกเหมือนกัน Don't know how I feel about that. ท็อป เอาจริงๆวันนั้นเราอายนะ ที่ท็อปขอเราเป็นแฟนกลางร้านแบบนั้นน่ะ Thank you. เราขอโทษ วันนั้นเราใจร้อนเองอ่ะเราอยากทำอะไรก็ทำ Yeah, you've been ถ้าเราบอก doing ท็อ that ป a ว่า lot. ที่เราตอบตกลงไปวันนั้นน่ะ เราแค่ไม่อยากให้ท็อปเสียหน้าละ Yeah, think about that for a second. เขาอาจจะคิดว่าตัวเองหล่อ บ้านรวย หน้าตาดี อยากได้ใครก็ได้นะ แต่เอาจริงๆท็อปก็ยังไม่ได้ตกสเปคเราทั้งหมดอะ Ooh. แล้วสเปคของมิวเป็นแบบไหนอะก็หลายข้ออยู่นะ เรายังไม่รู้เลยว่าท็อปจะผ่านเช็คลิสต์ของเราหรือเปล่า ก็บอกมาดิแล้วว่าเราผ่านทุกข้ออยู่แล้ว Well, considerate is one, มั่นใจเกินไปเปล่า probably, ก็พอตัว which you haven't been up until this point. งั้นจีบเราใหม่ได้ปะได้ดิ ไม่ง่ายนะ ชอบอะไรยากๆอยู่แล้ว แต่เราว่า เรารู้จุดอ่อนท็อปแล้วนะ อะไรอ่ะ
I'm really intrigued by their relationship. What do I expect him to like? เราไง Ah. สเปคผมไม่สูงเลยพี่ ผมไม่ใช่คนเรื่องมากอยู่แล้วอะแค่ข้อแรกนี่นะ ต้องให้เกียรติผม Mm-hmm. ต้องรักเพื่อนผม ต้องเข้ากับเพื่อนผมได้ ส่วนข้อสำคัญเนี่ย ก็คือต้องไม่มีความลับต่อกัน แล้วก็ไม่โกหกกัน แค่นั้นแหละครับ I feel this on so many levels. Ooh, that's a really nice jacket. Damn. It did seem like he's dealing weed or something from his room, but I'm hesitant to just assume that what we're seeing is actually what's going on. ทำธุรกิจในมหาลัยแบบเนี้ย มันผิดกฎนะครับคุณนักร้อง มึงอีกแล้วเหรอวะ แล้วมึงคิดว่ามึงเป็นใครวะมึงมาคอยจับผิดกูเลย ก็กูเห็นมึงขายของให้น้องในคณะกูอะท้าทายเหมือนกันนะ ไม่กลัวโดนจับ You ได้ just เหร saw อ him receiving cash มึงไม่ต้องเสือ though. กดีกว่า กูจะขายเฮียอะไรอ่ะมึงก็เรื่องของกู แล้วอย่าบอกนะว่ามึงอยากทำตัวเป็นคนดีอ่ะอยากให้มหาวิทยาลัยเป็นสีขาวปลอดเหล้าปลอดยา คนที่เมาแล้วเป็นเหมือนหมาแบบมึงอ่ะกูไม่กลัวหรอก I mean, yeah, he isn't the ideal person to be taking a moral high ground about this, but he's not necessarily wrong either. I will be very disappointed if it turns out he's selling drugs though, because I liked him up until this point. อ้าวแซนไปเลยจ้ะข้างในเจอกัน จังคิ้วเลยนะเจ๊ นิดนึงแฟชั่น Yeah. ทำไมก็โดนทับเพื่อจังเลยเนี่ยคุณต้องทำไงล่ะเดี๋ยวจ้ะเนี่ยอายู่20หรือยังเนี่ยเอาบัตรประชาชนมาดูหน่อยอุ๊ยเกินมา2 ปีละโอเคพี่ขอโทษทีนะร้านพี่มันสตรีทนิดนึง I appreciate that they did that. สิบปุ๊บเนี่ยตำรวจลงที่ต้องปิดร้านเลยเชิญตามสบายก็ได้จ้า I really like that jacket. I'm being distracted by how nice that jacket is. มองหาอะไรอยู่หรือเปล่าจ๊ะ เปล่าครับพี่ มองหาพี่อยู่หรือเปล่า เปล่าครับผมแค่มาเที่ยวเฉยๆครับ ครั้งแรกเหรอจ๊ะ ครับ ของสดใหม่แบบเนี้ยพี่ชอบ เดี๋ยววันนี้พี่เอนเตอร์เทนน้องเอง ไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไรครับ แนนมานี่หน่อยเร็วช่วยกันเอนเตอร์เทนเขาหน่อยชื่ออะไร He said no. ชื่อเลครับ มีแฟนหรือยังอ่ะ Maybe don't. ชอบชีวิตเนี่ยแบบเนี้ยยิ้มใหญ่เลย เฮ้ยโทษครับพี่ เอ้า ผมต้องไปแล้วอ่ะ ไปไหนอะน้อง ขอโทษนะครับ เดี๋ยวก่อน ขอโทษนะครับ เดี๋ยวก่อนน้องอย่า My goodness, can you guys calm down, please? ยังไม่ได้โชว์ท่าเด็ดเลย You're really bad at ตาม this. กูมาทำเฮียอะไรวะ Yeah, I wasn't. กูก็อยากรู้ไงว่ามึงทำเที่ยวอะไรที่นี่มึงเป็นเด็กขายยาเหรอทั้งในมหาลัยทั้งในบาร์โกโก้เนี่ยใหญ่เหมือนกันนะมึงอ่ะมึงเป็นใครวะพาโบสโคบาเหรอ
กูจะขายเหี้ยอะไรนะมันก็เรื่องของกูนี่มึงไม่มีเพื่อนคบเหรอตามกูมาอยู่ได้เฮ้ยไอ้สัตว์ของกูเฮ้ย What is that? มึงขายเหล้าเหรอ นี่กูขายเหล้าบ๊วย That ขาย he's ทำไมรู้ว่ามึ making? งอะพูดแล้วว่ามึงขายยาเห็นทำตัวล่อๆอยู่นั่นแหละ แล้วมันถูกกฎหมายไหมล่ะ กูขายได้เสรีเหรอ กูถึงต้องแอบขายไง Why not? Do you need like an alcohol license? กินนักร้องก็ไม่พอวะต้องทำเหล้าเถื่อนขายด้วยเนี่ย บ้านกูไม่ได้รวยแบบมึง อะไรที่มันทำแล้วได้ตังค์กูก็ทำหมดเลยแต่ก่อนอื่นมึงต้องจ่ายค่าแล้วที่มึงทำแตกก่อนได้ดิ เท่าไหร่อ่ะ 5,000 I'm assuming that's a decent amount of money. ดูดิ เมื่อกี้มึงบอกว่าอะไรที่ทำแล้วได้ตังค์อ่ะมึงทำหมดเลยใช่ปะ What proposition are you about to make? กูจ้างมาแดกเหล้าเป็นเพื่อนได้ปะ That's อยากได้ interesting. เด็กดังนี้มึงก็กลับเข้าบาร์โก้ไปดิ ไม่เอากูอยากแดกกับมึงอ่ะ จะได้กินเหล้าบอยมึงด้วยไง เผื่อกูติดใจแล้วเป็นลูกค้าประจำมึงไง ไม่น่าสนใจเหรอ Oh, this is gonna get so messy. กูแค่อยากได้เพื่อนนั่งแดกเหล้าหรือมึงกลัวกู I'm not scared of either of them. I'm scared of the potential lifestyle that this is gonna lead to. ไม่ได้กลัวมึงไหม ไม่กลัวก็ไปกับกูดิกูให้7,000 เกิดมาบ้านรวยก็ดีนะ อยากได้เหี้ยอะไรแค่เอาเงินฟาด จะยอมให้ฟาดปะ Nah. This is interesting though. Because I don't think this is the dynamic that we've really seen. Oh! Double digits. รอเหี้ยอะไรอยู่อะเดินน้ำไม่ดิ ถึงแล้วจ่ายสดนะ Honestly, what I would prefer is not him having a drinking buddy, but him having like a sober buddy. Someone who is there to drive him home every night. Oh, okay. I was like, I think it's them, but I wasn't 100% on it. Like, I recognized Boston, but I was like, is that the other guy? That's a lot. เฮ้ยมึงค้างคนนี้ไปก่อนเลยนะ Nah. ขอถ่ายรูปหน่อยหมดม้วนพอดี เฮ้ย ไม่ถ่ายเลยบ้าง กูไม่ชอบถ่ายรูปแบบไม่ขึ้นกล้อง Yeah, that's not something that everyone is just a-okay with. โอ้โห กูมึงแหละวะ เอาอะไรก็ต้องมีมารยาทดีกว่าวะ เอาไง ไม่ถ่ายกูไล่กลับบ้านเลยนะ ถ่ายก็ได้ แต่ I don't like that. ดูก่อน แล้วมึงห้ามส่งให้ใครด้วย เออ กูไม่ได้ถ่ายทุกคนนะเว้ย กูถ่ายเฉพาะคนโปรด Okay. This is very much a dynamic that I'm not familiar with, so it does feel a bit weird to me. Oh, that's a cool tattoo. โห เจ๋งอ่ะ มีห้องล้างฟิล์มในบ้านด้วยอ่ะ มึงชอบถ่ายภาพทำไมเรียนบริหารวะ กูเรียนตามเจพ่อเหมือนกันแหละ
เพื่อจบมาได้บริหารธุรกิจต่อกับเขาแต่พอปี3อ่ะบนโรงเรียนถ่ายภาพเว้ยเสือกชอบเลยกะเอาดีด้านนี้เลย อ๋อ รวยนี่ ไม่ได้แคร์อะไรอยู่แล้วใช่ปะ แล้วมึงอ่ะเรียนกราฟิกดีไซน์ทำไมมารับซ่อมมือถือขายของไอทีวะ ก็เหมือนกันแหละ ธุรกิจที่บ้านอะจริงๆอะกูชอบพวกแอนิเมชันมากกว่า ตอนนี้ก็ฝึกงานเก็บพอร์ตอยู่ เฮ้ย ได้ละ นี่ กูบอกมึงแล้วใช่ไหมว่ากูถ่ายสวย กูมีฝีมือ เพราะกูไม่ชอบถ่ายรูปอะตอนเด็กๆกูหัวหยิก ชอบโดนล้อว่าไอหยองลูกเฮกิม หัวกูหยิกเหมือนหมูหยองอะกว่ากูจะโมดิฟายตัวเองได้ขนาดนี้ใช้เวลาตั้งนานนะ แต่ตอนนี้มันก็น่ารักแล้วไง มั่นใจหน่อยดิวะ ถ้ามึงไม่น่ารักอ่ะไม่เบิ้ลหรอ นี่กูต้องดีใจใช่ปะถือว่ากูได้รับเกียรติอย่างสูงเลยดิ Yeah, see, this is the thing that I'm like, I'm looking at the situation and I'm struggling because obviously these kinds of relationships aren't uncommon necessarily, but it's not my thing at all. So I can't help but listen to something like, oh, I wouldn't have gone in for a second time if you weren't cute, and find it super insulting. So it's very interesting to see this perspective. ใช่มึงควรดีใจนะที่ได้เป็นคนโปรดของกูอ่ะกูล้างฟิล์มตาแล้ว I'm trying to figure out how he feels about that. Because he doesn't seem 100% on board with it, but I might be projecting, I'm not sure. Those flowers, the white, that's beautiful. Oh, they're just drinking at home. Well, that's at least something. So he doesn't have to drive home afterwards.จริงๆมันก็ไม่ได้แย่นะเว้ย Yeah. แต่กูคงใช้เวลาแหละมั้ง How so? เทสดีแบบมึงอ่ะคงไม่ชอบของแบบกูหรอก นี่แล้ว You can see he's kind of like not sure what to make of the situation. A record room? That's cool. Oh, maybe this is just his bedroom, but it's still cool.ที่มึงฟังไมโครด้วยเหรอวะดูไม่ใช่มึงเลย I mean, you don't really know แม่ him. กูอะแต่พอเขาตายก็เป็นของกูนั่นแหละ Oh. แต่จริงๆกูก็ชอบอยู่แล้วนะ พวกเพลงยุค 80 90 ซิตี้ป๊อปอะไรเงี้ย ถ้าสมัยนี้ก็คงเป็น Polycat แหละมั้ง I really love กูก็ this ชอบบริการเห room. มือนกันมึง เคยไปดูเขาเล่นสดยัง เล่นโคตรผิวอะ กูเสียใจด้วยนะ เรื่องแม่มึงอะแล้วเขาเสียตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
นานแล้วตั้งแต่กูมัธยมอ่ะ แล้วเขาเป็นอะไรตายวะ Suicide? ไม่ต้องตอบก็ได้ถ้ามึงไม่อยากตอบอ่ะกูขอโทษนะกูคิดเสือกเองแหละแต่อย่างน้อยเขาก็ทิ้งเทสดีๆไว้ให้มึงนะมึงขอบคุณนะเว้ยที่ทำให้มึงรู้จักพี่หนุ่ยอัมพลน่ะเอามือขวามาอย่างเงี้ยมือขวามานะเอาไปเลยเอาไปเอาใจเราไปได้เอาไปหรืออยากได้คีย์แบบผู้ชายต่ำๆนะคีย์อะไรของมึงเนี่ยพอแล้วฟังเพลงดีกว่า That was a really nice moment. I really like that. They have very good chemistry so far. Ooh. I didn't know the song, but it is really nice. แล้วนี่ยังไงต่อเนี่ย กูต้องเสียค่าเสียขาอะไรแบบนี้ป่ะทำไม่เป็นนะเว้ย ท่องไอ้สัสแค่นั่งกินเหล้าฟังเพลงเพื่อนกูก็พอแล้วกูแค่ไม่อยากอยู่คนเดียวอ่ะ ได้ดิ งานง่ายเงินถึงแบบนี้กูชอบ I really like the setup of this dynamic because there's basically no strings attached, at least not that either of them are expecting at this point. And it's a very easygoing start to a relationship, which I think, I don't know, I like that dynamic. I should stop talking. Me was like 10 times more adventurous than I am. I cannot relate at all. มิวแฟนมึงแม่งโคตรเท่เลยว่ะ แฟนอะไรไม่ใช่แฟนเว้ย That is actually super impressive. It's really hard to keep your balance on those things. Some people make it look so easy. มิวเก่งมากเก่งมาก With two jealous non-exes, but still. สุดยอด เฮ้ยพิวสุดยอดสุดยอด เดี๋ยวต้องทำอะไรทุกวันเลย Have we met her girlfriend? Because there's a lot of reference that has been made to her girlfriend, but I can't remember having met her. Thank you. At least one person who is like me in this. She okay? มึง กูเจ็บขาช่วยหน่อยดิ เฮ้ย เดี๋ยว Ooh. ไงบ้างวะ เจ็บปะ เธอเจ็บปะ Aha. น้ำไหมไม่มากอ่ะ เจ็บนิดหน่อย But yeah, as I said, I don't think we've met her girlfriend officially, have we? I'm assuming that's her, but เฮ้ยเจ็บมึงทำอะไรเนี่ย เฮ้ยขอโทษมึงทำเป็นเหรอ เฮ้ย ไอ้ตั้นมึงเอาน้ำแข็งมาประคบดิ เดี๋ยวอยู่อย่างนี้ก่อนนะ ไม่เป็นไรท็อป มันน่าจะแบบแค่ขาพลิกอะ oh, don't they have paramedics on site at a place like this? You would think they would. จะอยู่ ไม่เป็นไรแต่ก็หายแล้วก็หาย
được mà. จับไว้จับไว้ Đi dẫn đi. No. I mean, there's two of them that are kind of like not in that realm, เว but ลาก็ได้ ล่าสุดมึงเป็นหมอผมไม่ใช่แฟนเว้ย กูขอเขารีสตาร์ทใหม่หมดอะให้เขาจีบกูใหม่ แต่กูก็มีเช็คลิสต์ของกูนะเว้ย แต่ข้อแรกผ่านแล้ว เข้ากับเพื่อนกูได้ ดีจริง มีแฟนที่เขากับเพื่อนได้เนี่ย เป็นลาบเป็นประเสริฐเลยนะเว้ย yeah, I honestly question it when someone can't get along with the people that you're closest to. เข้าทุกคนได้ น่ารักโคตร ไม่ต้องไปเล่าอ่ะ That's cute. Um, ตั้งทำเฮี้ยงถ้าแก้ผ้าไม่ไปอาบน้ำดีๆอายคนอื่นเขาบ้างเถอะ อายทำไม ตรงนี้มีแค่มึงคนเดียว อีกอย่างมึงกับกูก็เห็นกันหมดแล้วป่ะหึอย่างน้อยกูก็ชนะไอ้มิวตรงนี้แหละ ตรงนี้กูเห็นของมึงทุกอย่างแล้ว แต่ไอ้มิวยัง don't like this. กูอยากเบิ้ล I just realized he's kind of already missed a tick from Mew. Obviously, that not that Mew knows it yet, but he is keeping the fact that he and Tan had a situationship before secret, which is one of Mew's requirements. And this situation looks like it could escalate as well, so that's not great. กูยังจำไม่ลืมเลยอะให้มึงทำอย่างที่มึงชอบก็ได้นะ And you've lost me with regards to like Top being in a relationship with Mew. ไม่ต้องมาชมเยอะเลย ไปกินข้าวดีกว่าอะ เอาดิ เดี๋ยวมึงไปก่อนเลย กูไปตามเขากับไปตั้งก่อน มึงอยากจะไปอ่านเวท็อปใช่ปะล่ะ ใช่ไหม ไม่ใช่เว้ย กูไม่ใช่คนอย่างงานเรื่อง Is it? ไอเล่เปลี่ยนชุดปะกูไปก่อนเลย กูอยากนั่งชิลก่อนอะเจอกัน I kind of hope he มาเร็วๆนะ เออ อย่าช้า stumbles upon them. Probably he's gonna call out to them at a point where they still have time to hide away from. This is not the assertive มึงก็รู้ removing of situation that it should be. But also, he told you to stop and you're not respecting that. Oh, goodness. ฮะ ฮะ วันนี้เข้ามาตั้งนานยังอาบน้ำไม่เสร็จอีกเหรอ มันคนอาบน้ำนานอ่ะ ไอ้ตั้นน่ะ หอสงสัยออกไปแล้วมั้ง มาอาบน้ำก่อนนะ Mm-mm, mm-mm. Mm-mm. ไม่อาบด้วยกันอ่ะ ไม่เอาเราเขิน จะอายอะไรอ่ะ ก็เคยเห็นเราสภาพนี้มาแล้วนี่ไป I hate this with every fiber of my being.
Did he climb over the wall, or did he just kind of like, you know, sneakily scooch into the other stall? ต่อโต๊ะนี่นึกว่าจะง่ายอะเรียนมา4 ปีไม่ได้ช่วยให้ง่ายขึ้นเลย ก็อาสาทำเองนี่ บอกแล้วตอนซื้ออ่ะให้เขาต่อมาให้ก็ไม่เชื่อ ก็ถ้าเราต่อโต๊ะนี้ให้มิวเวลามิวมองโต๊ะตัวเนี้ยจะได้นึกถึงเรา Well, that could come back to bite him if you mess up, ป้อนหน่อย which ดิ you kind of already have. โอ้ยไม่เอาอ่ะ กินเองดิ โหนี่เราต่อโต๊ะจนแขนไม่มีแรงแล้วไม่เห็นเหรอนะป้อนหน่อยงั้นเราป้อนแบบนี้นะถ้าอยากกินนะก็มากินเอง Damn, okay. Every single time. That looks so funny. I can't find this cute right now because of what just happened. ถือว่าเป็นรางวัลที่ต่อโต๊ะให้นะ ร้ายเหมือนกันนะเราเนี่ย อุ้ยทำแบบนี้ไม่ได้ดิเรายังไม่อนุญาตเลย บอกแล้วไงว่าต้องจีบเราใหม่ก่อน โอเคเราขอโทษทีหลังเราจะขอมิวก่อนแล้วกันนะ Because I think the almost sleeping with someone else definitely falls under the not respecting me category. เราต่อโต๊ะจนหมดแรงแล้วอ่ะไหนจะไปเล่นเวกมาก่อนอีกอ่ะเราขับรถไม่ไหวหรอกขอนอนค้างที่นี่ได้ไหม ก็ได้ นอนโซฟานะ นี่เราผ่านคืนนอนก่อนทั้งคืนไปแล้วนะเลยไม่ทำอะไรมิวเลยอ่ะนี่ไม่เชื่อใจเราเหรอ ก็บอกแล้วไง You did go out of line and he shouldn't trust ว่า you. เขาเราครั้งแรกแต่เขาไม่ได้เป็นอะไรกันด้วย Okay, if you're gonna say that, you better keep that energy when you find out that he almost slept with someone. มิวเพิ่งจูบเราไปนะถามมิวเป็นคนเริ่มก่อนด้วยอะ ไม่เกี่ยวดีเมื่อกี้เราให้รางวัลท็อปนะ ที่ท็อปต่อตัวให้เรา จะนอนไม่นอน โอเคงั้นขอผ้าห่มด้วยแล้วกันเป็นคนขี้หนาว ได้ดิ The sound, oh my word. I really need to bring my headphones the next time. Okay. Sorry, I need to put it quieter because it's a lot. What just happened? Okay. กูมึงก็เอากันตั้งหลายรอบแล้วอะใช่ปะ กูไม่ได้นับเลย คือไงวะพวกมึงเป็นอะไรกันอะ Fair เป็น question. อะไรอะ ฟังบัดดี้กูเฟรวิปินิฟิตอ่ะ What's the difference? ต่างกันยังไงวะ Yeah. ก็อย่างฟังบัดดี้เนี่ยมึงไม่ต้องสนใจเลยว่าเขาเป็นอะไรทำอะไร แค่เหงาก็โทรมาเอากันอย่างเฟรวิปินิฟิตเนี่ยมันก็ต้องมีความเป็นเพื่อนบ้างไม่ใช่เอากันอย่างเดียว ชอบอะไรเหมือนกันไปดูหนังกันไปกินข้าวกันอะไรประมาณเนี้ย But they're not exclusive. แล้ว Basically. กูสำหรับมึงเป็นแบบไหน เป็นอะไรเนี่ย This is not gonna work out. ที่บอกนะว่ามึงอินแล้วอ่ะ
กูจะได้หยุดกูไม่ชอบดราม่า Funny, because you seem to find yourself in situations where there's gonna be drama following you. อีกอย่างกูก็ไม่ได้ชอบมึงขนาดนั้น I like this is so random, but I like the way they're sitting because the one is like very relaxed and open, not really caring, and the other is very closed off and vulnerable. กูก็คงเป็นฟังบัดดี้แหละ ก็เอาแต่ในห้องอ่ะ รู้จักก็ผิวเผินเฮ้ยน้อยใจเหรอ He's trying to set emotional boundaries for himself so he doesn't get hurt. ชีวิตกูไม่ได้มีแต่เรื่องเซ็กนะแต่มึงแค่ขยับสถานะขึ้นมานิดนึงเกี่ยวไหมหยองหยองพ่อมึงอ่ะกูไม่ได้หยองแล้ว But also you asked him what did he want/need out of the relationship. He told you and you pushed it. Thing is, unfortunately, I don't think this is like necessarily uncommon at that age. Like if you're in the culture of hooking up and so on, at that age, you're not the most aware of other people's emotional needs. So it's not surprising that it translates to when you're hooking up with someone as well. วันนี้กลับไหนนะ ยังไม่รู้เลยอ่ะ ยังไม่อยากกลับเลยมีที่ไหนให้ไปต่อปะ ไปดูต้นไม้ห้องเราปะพอดีเพิ่งซื้อมอนสเตอร่ามาใหม่อะ เฮ้ย เดี๋ยวนี้เขาใช้มุกนี้กันแล้วเหรอ ก็ห้องเราไม่มีแมวอ่ะ ไปดูต้นไม้แทนได้ปะล่ะไปปะแซนจะไปไหนต่ออ่ะ Oh no, this is จะไปต่อกับเพื่อนอ่ะแมว เพื่อนเหรอ ชื่ออะไรอ่ะ รู้จักกันนานยัง Dude, no. Please don't do this. No, I was just starting to like you. Please don't butt in on his personal life. Because at the end of the day, as weird of a business relationship as you guys have, it's technically a business relationship and has no place in his personal life. ชื่อแอมเพิ่งรู้จักกันอ่ะมึงมีปัญหาอะไรเปล่า แอม เราชื่อเลนะ โอเค มีอะไรเปล่า จะไปปาร์ตี้ต่อห้องแซนเหรอ ไปบ้านเราดีกว่าปะมีเหล้าให้กินไม่อั้น จะเปิดเพลงฟังก็ได้หรือถ้าแอมอยาก Oh my soul, no. Can you not? This is so awkward. ว่ายน้ำก็ได้นะ มีสระว่ายน้ำด้วยเหรอ ว่ายกัน3 คนไง เราแอมแล้วก็แซน เรียนมานี่ดิไปทำที่อะไรของมึงวะมึงจะชวนน้องเขาไปทีซ้ำเหรอ กูไม่เอากับมึงด้วยนะเว้ย เอ้า ก็มึงอยากไปปาร์ตี้ต่อไม่ใช่เหรอ No, that's not where this was necessarily going. ต้องให้กูจ่ายเงินให้ปะรอบนี้กูให้20,000เอาไหม Oh my word. ต้องเว้ยรอบที่แล้วมึงเมาแล้วหลับไป กูออกมามึงยังไม่รู้เรื่องเลย คราวนี้กูสัญญาว่ากูจะไม่หลับมึงคุยสนุกอะนะแซน นะ Oh my word. นะ I don't know how to feel about that. แอมพอดีเพื่อนเราเมาอ่ะ เราต้องไปดูแลเพื่อนอ่ะ วันนี้ขอโทษทีนะ โห อะไรวะ ดูงี้กลับกับคนอื่น Mixed feelings, because again, I'm really judging Ray here for butting in on his personal life like that and making it a business thing. But the fact that Sand went with it, I can't judge Ray too much, because at the end of the day, Sand still chose to go with what he suggested. So, okay.
กูจะได้กลับบ้านกับสาวกูต้องมาขับรถให้คนเมาอีกเนี่ยนะ กูไม่ได้เมาซะหน่อย กูแค่ขี้เกียจขับรถอ่ะก็เลยให้มึงมาขับให้ไง ทีหลังถ้ามึงอยากได้คนขับอ่ะมึงก็จ้างคนขับไม่ใช่มาขัดลาบกูแบบนี้ ทำไมอ่ะ คืนนี้มึงเงียบเหรอ ฮะเงียบ ไอ้เลมทำเฮี้ยอะไรกับกูเนี่ยเดี๋ยวก็ตายทั้งคู่หรอก Huh. So he doesn't seem necessarily averse to that. เป็นนักร้องกลางคืน So maybe he isn't taking it seriously at the moment. ก็ปกติเปล่าวะกูก็ไม่ได้ขี้เหร่อะ Okay. เสน่ห์ของกู มันดีนะมึง Confidence shining through. กูรู้ตัวว่ากูหล่ออะทำไมกูต้องถ่อมตัว Okay. แล้วพวกกูหล่อปะ หน้ามึงจืดๆอะ Wow. เฮ้ยเดี๋ยวก็ตายหรอก Please not in the car. อย่าดีกว่าลืมเสียดีกว่าลืมซะเราบอกตัวเองได้แต่บอกตัวเองว่าอย่าดีกว่า Come on, it's not that bad. ลืมเสียดีกว่า I really like their dynamic for the most part. เธอคิดว่าเธอจะลองดูไหมรักไอ้คนอยาก You can invite him to cuddle with you. The couch does not look comfortable. Like I'm getting sympathy pain. Does he have insomnia? เฮ้ยท็อปเป็นอะไรอ่ะไม่สบายเหรอ อ๋อเปล่าอะเราแค่นอนไม่หลับเลยกินยาช่วย เฮ้ยโทษทีอ่ะโซฟาเรามันนอนไม่สบายใช่ปะ ไม่เกี่ยวหรอกมันเป็นปัญหาเรื่องของเรามานานแล้ว Okay. The fact that he didn't use that as an opportunity to be like, oh yes, please invite me into your bed. ยังไงอ่ะเล่าให้เราฟังได้นะ That is a very small couch and he's not specifically short. นอนคนเดียวไม่ค่อยได้ Ah! Never mind, I take back what I said. ท็อปเป็นนอนคนเดียวไม่ได้ มาไม้ไหนอีกอะ I don't think it's 100% a joke. พ่อแม่เคยทิ้งให้เราอยู่บ้านคนเดียวแล้วไปงานเลี้ยงคืนนั้นมีไฟไหม้แล้วเราก็ตื่นขึ้นมามีควันเต็มห้องหลังจากนั้นเราก็เลยนอนคนเดียวไม่ได้ในหัวมันรันตลอดเวลาว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นตอนที่เราหลับเราจะตายไปคนเดียว It's believable. Like, that's a believable trauma situation. พูดจริงดิ Our brain makes weird connections sometimes. ต้องขอโทษนะแล้วพี่ท็อปไปหาหมอมายังล่ะ ไปมาแล้ว
เฮ้ย เราโอเค เดี๋ยวเราก็นอนได้ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก งั้น ถ้าเรานอนด้วยอ่ะ I mean, you guys can at this point just go to the bed, then you don't need to squeeze in on the couch together, please. เราหลับง่ายขึ้นอ่ะ กอดเฉยๆนะ ห้ามทำอะไรมากกว่านั้น แค่ได้กอดก็หลับแล้ว This is quite cute, and I do like the fact that they added in. I'm so sad that that mark was ticked. But I like the fact that we got to learn a little bit more about Top. The thing is, what I'm kind of worried about is it's very clear that Ray has an issue with drinking, and I'm hoping that he doesn't end up kind of encouraging that same issue in Sand, because obviously it is unfortunately quite true that the people that you hang out with amplify certain behaviors. So I'm just a little bit worried. I am curious to see if the show will deal with the topic of addiction. It's not my favorite thing to delve into because a lot of the times it goes very dark, but because that's just the reality, unfortunately. But I would respect it more if they actually pointed out that this is an issue instead of just being like, yeah, this level of constant drinking is totally normal and not at all cause for concern. เข้าใจมึงนะไอเด็กไฮโซบ้านมีปัญหาขาดความอบอุ่นเพื่อนมันก็ทิ้งไปมีแฟน I really like Ray's style. ชีวิตมึงเป็นดราม่าน่าสงสารวะมึงกูเป็นเพื่อนมึงให้ก็ได้นะไม่ต้องจ้างหรอก Oh, เป็นเพื่อนเหรอ that's surprising. ถ้าเป็นเพื่อนกูอ่ะมึงต้องดูแลกูทุกอย่างนะ You shouldn't be expecting that of your friends. You should have some personal responsibility.ผู้หญิงที่ร้านเมื่อกี้น่ารักดีนะสเปคเป็นแบบนั้นเหรอ กูไม่มีสเปคอยู่แล้วอะหน้าตาคนเรามันก็มีหลายแบบมึงกูสนแค่ว่าถ้ากูคุยกันถูกใจกูก็ไป That's fair. แล้วมีผู้ชายมาจีบบ้างไหม Wow. นี่ดิก็มีทุกเพศแหละกูโอเพนอยู่แล้วกูโฟกัสที่ตัวบุคคลมากกว่าหรือถ้ามีอะไรบางอย่างที่มันคลิกกันนะกูก็พร้อมเปิดใจรับอยู่แล้ว This is quite an open conversation as well, which I'm surprised by.
But I mean, I also don't necessarily think that he would be working at the bar that he is working at if he is a very closed-minded person. I mean, it's not impossible, but it would be surprising. There's a spark. I'm sorry. Pardon the pun. แล้วมึงถามกูทำไมเนี่ยมึงจะจ้างกูไปทำอะไรอีกอะคราวก่อนก็จ้างกูมาเป็นเด็กนั่งดิ้งรอบนี้มึงไม่จ้างกูไปเป็นไซร่าเลยเหรอ I really like the fact that they're just openly discussing it. Oh. Okay. Rather than asking should, ask can. ไปจ้างคนที่เขาอยากได้ตังค์ดีกว่าส่วนกูอะถ้ากูถูกใจกูทำให้ฟรี And if you're not interested, they couldn't pay you, probably. แล้วอย่างกูเนี่ยถูกใจบ้างเหรอถ้ามึงบอกว่าได้หมดอะแล้วแบบกูนี่ได้ปะ He seems very interested. That's a... Whoa. Okay. Just went in. Okay. Maybe just... ทำแบบเนี้ยจะไม่ใช่แค่เพื่อนกันแล้วนะ Huh, okay. แต่เพื่อนบางประเภทอะก็เริ่มจากเซ็กส์ได้นะ ได้ดิ Thank you. That was stressing me out. แล้วมึงจะติดใจกูแต่ยังไงมึงกับกูก็เป็นแค่เพื่อนกันนะ So basically friends with benefits is what it's sounding like. I mean, given the title of the show, it shouldn't be surprising. ก็ไม่เป็นไรอยู่แล้วป่ะพี่เพื่อนที่ไหนมันก็เอากันได้ทั้งนั้นน่ะ หัวใจกับไอ้ตรงเนี้ยมันคนละหน้าที่กัน มันก็เป็นไปได้แหละ I'm not so much laughing at the concept as I am the fact that it sounds like he's trying to convince himself. ของแบบเนี้ยมันก็เหมือนเล่นกับไฟอ่ะเนี่ย And yet... That's a lot. That's a lot. Oh my goodness. Okay, okay. Ooh. I'm invested. Okay. Okay, now I'm actually really excited. I was going into this episode feeling like this would really decide for me whether I would be up for going on with the show, because this kind of show for me really depends on your investment in the characters. Are you willing to sit through the frustration that's inevitably gonna come up throughout the show? And right now, I'm very willing. Like, they're very compelling characters, and I think my favorite dynamic at the moment is definitely between Ray and Sand, which excites me because I was vehemently frustrated by Ray in the first episode. I made no secrets of that. And the fact that the show has been able to kind of like switch up my expectations in the way that I was hoping at the end of episode 1 into me like liking and being invested in Ray as a character at this point, despite being able to tell that he is potentially going to frustrate me more in the rest of the series, is very promising. I feel like if the show is able to do that, it's going to be a very interesting ride. And yeah, I really like their dynamic because, as I said, like they're
they're very open with each other in terms of where they're standing. Obviously, I don't necessarily think it's gonna stay that way, especially considering these like talking heads that we saw at the end of the episode that very clearly suggest that they're not as unconcerned about how this is gonna affect their dynamic as they're making it out to be to each other. But I really like the build-up of their dynamic throughout this episode, and it feels very real. Out of all the relationships, there's a rawness and a uniqueness to it that I really like. Even though it's not like a very unique situation, there's something there that I just really, really like. I hate the current situation with Top and Mew, but I mean, it is what it is. I'm intrigued to see where it goes. I think there's just, that relationship I'm just stressed about, because it's the nightmare scenario for people like Mew, where you find someone who does not understand where you're coming from in your needs in a relationship because they're just too different, and he's kind of already made a mistake. But I do want to, I don't know, kind of give Top some leniency, because on the one hand, I feel like he shouldn't have risked it, and the fact that he risked the developing relationship between him and Mew with the situation with Ton is a bit of a red flag for me. But Mew did say they're not currently in a relationship, but they're kind of like just pre-relationship, situationship, I don't know. So, if that's his view, he needs to be consistent about it. If they're not in a relationship, he has no responsibilities towards how he acts with other people. Like, if you're not dating, there's no talk of exclusiveness, then he can still be seeing other people, and that should be allowed. So it's a bit more complicated than just him straight up like cheating in a relationship. I like the character development that we've seen so far, or just the character exploration so far. I wouldn't say they've like had a character arc yet. And I really like the little bit that we've gotten to see of Chum, I think it's Chum, and April's relationship. They seem really sweet. Obviously, probably not gonna stay that way, because this just seems like a show based around drama, but so far I'm really invested. I'm excited to see where it goes, even if I'm very nervous. And I hope you guys enjoyed the reaction. Otherwise, I'll see you in the next one. Bye!